การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณความเจ็บปวดและความจริงลองคิดดูสิว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรถ้าคุณค้นพบว่าทุกสิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับตัวเองและชีวิตของคุณนั้นมันไม่จริงลองนึกภาพจู่ๆก็พบว่าคุณไม่ใช่คนที่คุณคิดว่าคุณเป็นความตระหนักรู้นี้อาจทำให้เกิดความเจ็บปวดและความสับสนได้บ่อยครั้งนำไปสู่ช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าหรือการต่อสู้ภายในลึกๆของจิตวิญญาณของคุณเองคุณจะพบกับความเจ็บปวดชนิดพิเศษที่มาพร้อมกับความตายของตัวตนเก่าของคุณการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ค่อยง่ายนักเมื่อคุณรู้สึกว่าความจริงถูกลอกออกมามันเหมือนกับการลอกผิวเก่าของคุณออกส่วนที่จำเป็นของวิวัฒนาการของคุณเมื่อคุณได้สัมผัสกับการตื่นขึ้นของจิตวิญญาณของคุณการต่อสู้ภายในใจจะเกิดขึ้นทั้งภายในด้านหนึ่งของจิตวิญญาณของคุณจะกระตือรือร้นที่จะตื่นขึ้นมาแม้จะรู้ว่าจะต้องมีความท้าทายและความเจ็บปวดรออยู่ข้างหน้าในอีกด้านหนึ่งตัวตนทางกายภาพของคุณหรืออัตตาของคุณโหยหาที่จะอยู่ในความหลับไหลและหลีกเลี่ยงความรู้สึกไม่สบายหรือเผชิญหน้ากับความจริงคนส่วนใหญ่ได้รับการชี้นำโดยอัตตาตัวตนของคุณอย่างไรก็ตามเมื่อคุณก้าวหน้าในการเดินทางทางจิตวิญญาณของคุณจิตวิญญาณภายในของคุณจะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในการควบคุมนี้เริ่มทำให้การยึดถือของอัตตาอ่อนตัวลงพลังที่น่าเกรงขามที่ควบคุมได้และต่อต้านการสูญเสียของมันอย่างร้ายแรงมันสามารถนำไปสู่อำนาจเหนือความคิดและการกระทำของคุณบางครั้งมันอาจหลอกให้คุณคิดว่าคุณกำลังสูญเสียสติทั้งหมดเพื่อความพยายามทำให้คุณละทิ้งการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณและกลับสู่สภาวะหลับไหลและสภาวะเดิมๆในอดีตของคุณแต่ที่จริงแล้วจิตวิญญาณของคุณเป็นส่วนหนึ่งของคุณที่เชื่อมต่อกับแหล่งที่สูงกว่าซึ่งมักเรียกว่าพระเจ้าหรือจักรวาลโดยธรรมชาติแล้วมันครอบครองภูมิปัญญาที่ลึกซึ้งมันรู้วิถีชีวิตและประสบการณ์ของชีวิตแต่เมื่ออัตตาเกาะติดการควบคุมการเดินทางอย่างแน่นหนาคุณอาจรู้สึกเหมือนถูกหลอกไปในสถานที่ที่มืดมนและไม่แน่นอนโดยไม่มีอะไรให้พึ่งพาแต่นี่คือส่วนที่ยกระดับจิตใจในที่สุดชัยชนะแห่งการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณย่อมเกิดขึ้นตามแผนที่ที่วางไว้ไม่ว่าจะรุนแรงแค่ไหนก็ตามอัตราการต่อต้านและความเจ็บปวดที่คุณอาจเผชิญในกระบวนการที่การเชื่อมต่อของจิตวิญญาณกับพระเจ้านั้นไม่สามารถแตกหักได้แล้วมันจะนำทางคุณไปสู่เส้นทางที่รู้แจ้งมากขึ้นเพื่อเข้าใจการต่อสู้อย่างแท้จริงคุณต้องเข้าใจความขัดแย้งระหว่างความปรารถนาของตนเองทางกายภาพและความปรารถนาแห่งจิตวิญญาณเมื่อพูดถึงความขัดแย้งระหว่างอัตตาและจิตวิญญาณมันเหมือนกับการอธิบายความปรารถนาที่แตกต่างกันมากอย่างในอัตตาหรือความปรารถนาทางร่างกายและอารมณ์ของคุณมักจะแสวงหาความสุขและความสบายใจในทันทีมันเหมือนกับส่วนหนึ่งของคุณที่แค่อยากจะผ่อนคลายขอให้สนุกและเพลิดเพลินกับสิ่งง่ายๆและฉาบฉวยในชีวิตในทางกลับกันจิตวิญญาณของคุณจริงจังมากและมุ่งเน้นไปที่กิจกรรมที่มีความหมายลึกซึ้งยิ่งขึ้นลองจินตนาการถึงสิ่งนี้เมื่อจิตวิญญาณของคุณต้องการที่จะตื่นรู้เช่นการอธิษฐานหรือการนั่งสมาธิเพื่อเชื่อมโยงกับบางสิ่งที่ลึกซึ้งหรือสำคัญกว่าที่อัตตาของคุณต้องการนอนหลับพักผ่อนชอบความสะดวกสบายชอบมากกว่าความพยายามและความมีวินัยในการปฏิบัติทางจิตวิญญาณในทำนองเดียวกันในขณะที่วิญญาณของคุณอาจจะกระตุ้นให้คุณอ่านหนังสือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆขยายความเข้าใจของคุณและทำจิตใจของคุณให้ดีขึ้นบางครั้งก็เลื่อนโทรศัพท์ของคุณรับรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลือกความบันเทิงที่ง่ายดายมากกว่าการเติบโตทางจิตวิญญาณที่มีความหมายอัตตาของคุณจะสนุกกับชีวิตที่สนุกสนานและสดใสมันเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของคุณที่ไม่อยากสูญเสียช่วงเวลาแห่งความสุขที่เรียบง่ายและผ่อนคลายโปรดจำไว้ว่าเหตุผลที่อัตราของคุณพยายามอย่างหนักเพื่อต่อต้านการเปลี่ยนแปลงและการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณคือต้องการปกป้องคุณเพราะคุณตระหนักดีว่า
การเรียนรู้ความจริงอาจเป็นความเจ็บปวดอย่างมากในบางครั้งจนทนไม่ไหวดังนั้นเพื่อต้องการหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดนั้นด้วยอีโก้ของคุณอีโก้และอัตตาอยากให้อยู่ในความมืดโดยหลับตาลงกับความเป็นจริงมากกว่าการเผชิญหน้าความเจ็บปวดนั้นและมองเห็นธรรมชาติที่แท้จริงของสิ่งต่างๆลองนึกถึงว่าอัตราของคุณตอบสนองต่อความเจ็บปวดทางอารมณ์ในลักษณะเดียวกับที่ร่างกายของคุณที่ตอบสนองต่อไฟเมื่อคุณสัมผัสไฟมือของคุณโดนความร้อนและดึงออกมาดูนั่นคือสัญชาตญาณที่เป็นวิถีธรรมชาติของร่างกายในการปกป้องตัวเองเช่นเดียวกับอัตตาของคุณตอบกลับจากความเจ็บปวดทางอารมณ์มันพยายามทำให้คุณปลอดภัยจากความเจ็บปวดและความรู้สึกไม่สบายความไม่สบายใจที่มักมาพร้อมกับการเผชิญหน้ากับความจริงอันลึกซึ้งแต่วิญญาณของคุณมองไม่เห็นสิ่งต่างๆที่แตกต่างกันออกไปมันเข้าใจว่าความเจ็บปวดไม่ใช่เพียงสิ่งที่ต้องการหลีกเลี่ยงแต่เป็นส่วนที่จำเป็นของการรักษาและการเติบโตในสิ่งนี้ความเจ็บปวดจากมุมมองที่เป็นหนทางที่เป็นรากฐานสำคัญสู่ความเข้าใจและสติปัญญาที่ลึกซึ้งไม่มีทางลัดหรือวิธีที่ง่ายๆหลายคนที่ได้รับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณต้องเผชิญกับความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานอย่างมากในชีวิตของพวกเขาความเจ็บปวดและความทุกข์ที่เข้ามานี้ไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์สมมุติที่พวกเขาเล่นบทบาทสำคัญในการเดินทางสู่เส้นทางของปัญญาและอิสรภาพทำหน้าที่เป็นเครื่องมือในการสร้างสมดุลมีกรรมหรือบาปซึ่งเป็นแนวคิดที่สำคัญในความเชื่อทางจิตวิญญาณหลายประการกรรมหมายถึงความคิดที่ว่าการกระทำและประสบการณ์ในอดีตของคุณมีผลตามมาที่ต้องได้รับการแก้ไขต้องอยู่กับปัจจุบันหรืออนาคตของคุณด้วยการอดทนและความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานกระบวนการปรับสมดุลมีกรรมนี้เชื่อกันว่าจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงและการเติบโตที่รวดเร็วยิ่งขึ้นแนวคิดที่ว่านี้คือประสบการณ์ที่ท้าทายโดยเฉพาะถ้าคุณเผชิญกับชีวิตไม่ใช่แค่เหตุการณ์เท่านั้นแต่ยังเชื่อมโยงอย่างซับซ้อนกับการเดินทางและการเติบโตของจิตวิญญาณของคุณความเข้าใจนี้คือสาเหตุที่คิดว่าดวงวิญญาณบางคนเลือกเส้นทางชีวิตที่เต็มไปด้วยความท้าทายและความเจ็บปวดเชื่อกันว่าก่อนที่คุณจะเกิดดวงวิญญาณของคุณได้ตัดสินใจเลือกเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ต้องการสำหรับการเติบโตในช่วงชีวิตนี้เส้นทางที่คุณอยู่รวมถึงความยากลำบากที่คุณเผชิญขึ้นอยู่กับบทเรียนที่คุณตั้งใจเรียนรู้และภูมิปัญญาที่คุณตั้งเป้าที่จะได้รับหากคุณเพิ่งผ่านการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณที่คุณอาจจะรู้สึกเหมือนการสูญเสียตัวตนเก่าของคุณความรู้สึกนี้อาจรุนแรงเหมือนกับว่าคุณกำลังเผชิญกับความตายมันเป็นการค่อยๆหลุดลอยของความเชื่อผิดๆบรรทัดฐานของสังคมและเงื่อนไขที่คุณยึดถือมาเป็นเวลานานกระบวนการนี้ลึกซึ้งมากจนคุณอาจรู้สึกเหมือนคนกำลังจะตายกับตัวตนเก่าของคุณทำให้คุณไม่แน่ใจว่าคุณเป็นใครและเหมาะกับจุดไหนในโลกนี้การพังทลายของทุกสิ่งที่คุณคิดว่าคุณเคยเป็นอาจทำให้รู้สึกไม่สบายใจอย่างที่สุดและเจ็บปวดการประสบความเจ็บปวดเมื่อคุณมาถึงตัวตนเก่าของคุณส่วนปกติของกระบวนการนี้ในประเพณีทางจิตวิญญาณหลากหลายประเพณีความตายถูกมองว่าเป็นปูชนียบุคคลของการเกิดใหม่เป็นการละทิ้งส่วนเก่าที่ตายแล้วของตัวตนเราที่เปิดโอกาสให้ชีวิตใหม่และมุมมองใหม่เกิดขึ้นหลังจากที่คุณเกิดใหม่จุดประสงค์ของความเจ็บปวดและความทุกข์ของคุณชัดเจนขึ้นเมื่อไต่ตองถึงการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของตัวเองดิฉันตระหนักว่าความเจ็บปวดที่ดิฉันต้องทนนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่น่าเชื่อค่ะมันทำให้ดิฉันพบจุดประสงค์ที่แท้จริงดิฉันไม่สามารถช่วยเหลือคนอื่นที่กำลังประสบความเจ็บปวดของตัวเองได้ถ้าดิฉันไม่ผ่านมันมาแล้วการตื่นขึ้นของการเดินทางครั้งนี้ได้สอนดิฉันว่าความเจ็บปวดที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณมักจะชี้ให้คุณเห็นว่าคุณสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างไรความเจ็บปวดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณจะกลายเป็นเข็มทิศที่ชี้นำทางคุณไปยังจุดที่คุณสามารถสร้างความแตกต่างที่มีความหมายในความเจ็บปวดของคุณได้
เมื่อเข้าใจอย่างถูกต้องมันคือของขวัญเมื่อมองย้อนกลับไปที่คุณจะเห็นพรที่ซ่อนอยู่ในประสบการณ์ที่อาจรู้สึกเหมือนเป็นการตายเชิงเปรียบเทียบมันเป็นประสบการณ์ที่ท้าทายสิ่งเหล่านี้มักจะนำไปสู่การเติบโตและความเข้าใจที่ลึกซึ้งที่สุดหากคุณยังอยู่กับดิฉันณตรงนี้นะคะอยากจะขอบคุณจากใจจริงๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวิดีโอวันนี้หากข้อความเหล่านี้เป็นประโยชน์กับคุณโปรดพิจารณาแบ่งปันให้กับคนอื่นๆที่อาจจะพบคุณค่านี้ด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีวันที่สดใสและสวยงามสวัสดีค่ะ